แล้วมติครม.อนุมัติแต่งตั้งพลเอกประวิตรปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการคุมผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2562 พลตำรวจตรีอาทิสิทธิ์ ชัยานุวัฒน์ ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ว่าที่ประชุมได้มีมติรับทราบคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 74/2562 มอบหมายให้พลตำรวจเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการในคณะกรรมการนโยบายการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตามที่พรบการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลพ.ศ. 2562 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2562 เป็นต้นไปนอกจากนี้ที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้งนางสาวสาวิตรีชำนาญกิจผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไปเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างขอบคุณ workpointnews.com ค่ะ